ไปต่อสถานีต่อไปคือตลาดขนมจีบ10 บาทซาลาเปาอีก10 บาทเหมือนเดิมร้านน้ำไม่เราจะ ครับร้านได้ครับเอาใส่ยางก่อนจ้ะ อย่างละ1ครับยางนั้นสถานีต่อไปได้ยังไงซาลาเปานี่แหละมาเอานี่เพิ่มวิดีโอครับถึงอัดลองเบิ่งลองกล้องมามันโอเคอยู่ในช่องที่ YouTube ใครอยากเบิ่งYes, so why? ใส่ของ